สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ Ideal Group Channel ของเราเหมือนเดิมนะคะตอนนี้เป็น EP ที่57แล้วค่ะวันนี้พี่อ้อยมาดำเนินรายการร่วมกับแขกรับเชิญพิเศษนะคะคุณไทม์นั่นเองค่ะสวัสดีครับต้อนรับคุณไทม์ค่ะวันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเส้นทางของการสำรวจสปป.ลาวต่อจาก EP ที่แล้วนะคะ EP 56เชิญกลับไปติดตามได้เลยนะคะในวันที่18กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นวันที่เราเดินทางยาวนานที่สุดในทริปของเราเลยค่ะเริ่มจากเดินทางออกจากหลวงพระบางเพื่อที่จะผ่านทางวังเวียงแล้วเข้าไซสมบูรณ์เพื่อที่จะไปที่เมืองอนุวงศ์แขวงไซสมบูรณ์นะคะซึ่งเป็นระยะทางประมาณ300กว่าโลนะคะใช้เวลาเดินทางทั้งหมด14ชั่วโมงครึ่งค่ะเพราะอะไรเราไปดูกันเลยค่ะเริ่มทริปจาก EP ที่แล้วนะครับก็คือเราไม่ได้ค้างที่วังเวียงตอนนั้นเราตัดสินใจเดินทางต่อเลยไปไซสมบูรณ์เพราะว่าคาดการณ์จาก GPS นะครับมันบอกเราว่าอีกประมาณ3ชั่วโมงครึ่งถึงที่ไซสมบูรณ์เราก็คิดแล้วเพราะว่าตอนเรากด GPS จากหลวงพระบางลงมาวังเวียงมันบอกว่าใช้เวลา3ชั่วโมงเหมือนกันแต่เราใช้เวลาจริงๆประมาณ6ชั่วโมงนะครับเราก็คิดว่าอย่างน้อยถ้า6ชั่วโมงจากบ่าย2ก็เลทสุดๆจริงๆก็คงไม่เกิน2ทุ่มแล้วก็คิดว่าพอไหวเราก็เลยดันทุลังสู้ต่อจากวังเวียงไปไซสมบูรณ์เนี่ยมันจะมีทั้งหมดหลักๆก็คือ2เส้นส่วนใหญ่ที่คนเขาไปกันก็คือไปทางเฟอร์รี่เขื่อนน้ำเงิน2ก็คือเฟอร์รี่ตัวนี้มันมีแต่เฟอร์รี่มอไซค์นะครับรถยนต์ไปไม่ได้ถ้ากด Google Map รถยนต์เนี่ยมันก็ให้ไปเส้นนี้แต่มีแต่เฟอร์รี่มอไซค์ซึ่งเราก็เลยตัดสินใจเลือกทางที่1นะครับเป็นทางที่สั้นที่สุดก็คืออ้อมขึ้นทางเขื่อนน้ำเงิน2ซึ่งเส้นทางเนี้ยจะเห็นนะครับว่ามันเป็นไส้หมูยึกยือตลอดทางนะครับทางดูแล้วน่าจะไม่ได้โหดมากเพราะอย่างน้อยเราก็ขับรถมาตั้งไกลแล้วเราก็ลุยต่ออีกสักหน่อยนะครับเราก็เลยตัดสินใจเดินทางกันทั้งหมดนะครับที่วิ่งจากวังเวียงไปไซสมบูรณ์เนี่ยมันก็ประมาณ124กิโลเราก็เดินทางกันประมาณชั่วโมงนึงนะครับก็จะเริ่มมาถึงทางเข้าจริงๆทางเนี่ยก็โอเคครับ20โลแรกใช้ได้แต่พอเริ่มเหลืออีกแค่100โลเนี่ยเราเริ่มเอะใจละมันเริ่มกลายเป็นเหมือนทางที่เขาตัดใหม่ประมาณ 10% แต่ตอนนั้นเราไม่ได้คิดอะไรครับเพราะว่าเวลาเหลือเยอะเราก็เลยเดินหน้าแล้วลุยกันต่อเหตุผลหนึ่งที่เราตัดสินใจมาทางนี้เพราะว่าก่อนที่เราจะขึ้นมาที่เส้นทางตรงนี้เนี่ยตาม Maps มีเนี่ยเราได้ถามชาวบ้านข้างทางละว่าไปที่ไซสมบูรณ์ได้ไหมชาวบ้านทุกคนตอบเหมือนกันหมดว่าไปได้แต่ที่เราไม่ได้ถามก็คือไซสมบูรณ์ของเขากับไซสมบูรณ์ของเราเนี่ยคือที่เดียวกันหรือเปล่าใช่ไหมคะเพราะว่าไซสมบูรณ์ของเขาเนี่ยเขาหมายถึงเขตมันใหญ่เข้าเขตเมืองมากไซสมบูรณ์ซึ่งเป็นพื้นที่ที่กว้างใหญ่มากถูกต้องครับแล้วก็เขาก็คงเข้าใจว่าเราอาจจะไปแค่เข้าเขตเฉยๆเขายังไม่เคยไปเมืองอนุวงศ์กันเลยครับจากเส้นทางนี้เพราะไปยากมากซึ่งเราก็เข้าใจแล้วเพราะอะไรถึงยากโปรดชมจากภาพนะคะตะกี้ที่คุณถามว่าก็คือถนนที่เพิ่งผ่านการตัดให้เป็นถนนเพียง 10% เท่านั้นเละๆเลยแล้วก็ฝนตกชุ่มๆนะครับแต่ก็ยังดีที่แค่ตกปล่อยคือก่อนหน้าที่เราจะเดินทางมาพายุหินน้ำหนอนนี่เข้าที่ลาวในช่วงต้นเดือนแต่ที่เราไปนี่คือช่วงกลางเดือนละซึ่งถนนก็เริ่มดีขึ้นแต่สภาพที่เห็นที่ดีขึ้นก็คือค่อนข้างโหดแล้วค่ะก็มีเละบ้างครับก็มีจุดที่แห้งแล้วก็จะมีหินสองข้างทางที่ว่าตะกี้บอกว่าก็คือว่าเพิ่งตัดใหม่ซึ่งการที่เขาจะกองหินข้างทางเนี่ยก็จะกองไว้เลยต้องคอยหลบกันดีๆหินที่เห็นเนี่ยครับคือมันเป็นหินที่อยู่ตรงนั้นอยู่แล้วเขาตัดทางผ่านแต่เขายังไม่ได้ยกหินหลบเพราะว่าก็ไม่แน่ใจว่าหลักการเขาทำยังไงเขาใช้อะไรทำเพราะว่าหินเนี่ยน่าจะหลาย10 ตันอันนี้ครับเป็นจุดเช็คพอยต์แรกที่เราคิดว่าเราน่าจะไนท์ช็อตกันแน่นอนคืนนี้ยาวครับอันนี้เป็นจุดที่เราไม่แน่ใจว่าอยู่จุดไหนของเขื่อนน้ำเงิม2แต่เป็นจุดที่สวยมากแล้วตอนนั้นระยะเวลาประมาณ5 โมงครึ่งเราก็เลยตัดสินใจจอดถ่ายรูปกันชิลๆนะครับสักพักหนึ่งก่อนไปลุยกันต่อตอนนั้นพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินนะคะฝนก็ยังไม่มีอากาศก็ดีงามอยู่โปรดสังเกตนะคะถนนจะเหมือนกับการเอาแบ็คโฮดันแล้วก็เกรดไปข้างๆเลยค่ะซึ่งแน่นอนไม่มีใครใช้เส้นทางนี้นอกจากพวกเรา3 คันแล้วก็พวกรถเหมืองครับแค่นี้นะครับแล้วก็คิดว่าเริ่มที่จะงานเข้าแล้วเพราะว่าฟ้าเริ่มมืดนะครับแล้วก็ทางมันก็โหดขึ้นเรื่อยๆสักพักหนึ่งครับก่อนฟ้ามืดเนี่ยเกิดเหตุไม่คาดฝันครับ VX 100คันที่มากับเราติดนะครับหลุมแรกก็ไม่เป็นไรครับแล้วก็เอาวินดึงออกแล้วก็ให้รถผมนำไปเผื่อข้างหน้ามีติดอีกจะได้ลากนะครับแต่ปรากฏว่าอย่างที่เห็นนะครับจมเป็นที่เรียบร้อย
คือจุดตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่อันตรายมากๆเพราะว่าซ้ายเนี่ยเป็นเหวนะครับแล้วผมก็ตัดสินใจวิ่งลายขวาจะได้ไม่ไปชิดเหวมากปรากฏว่าลายขวาเนี่ยกลายเป็นว่ามันเป็นดินที่สไลด์ลงมาแล้วมันเป็นดินที่เละนะครับแล้วก็รถผมก็จมเป็นที่เรียบร้อยก็เลยเอาเวกร้อยข้างหลังนะครับดึงผมออกมาแล้วผมก็ลุยใหม่ครับจากนี้นะครับก็เอาคนมายืนกันไว้นะครับไม่ให้เลยจุดนี้เช็คพอยต์แล้วก็ซัดตอนเลย ขณะนี้ที่เราห่วงคืออย่าให้ฝนตกเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าถ้าเกิดตกลงมาเนี่ยเราเองไม่แน่ใจว่าดินที่อยู่ข้างบนหัวเราเนี่ยมันจะถล่มลงมาเมื่อไหร่คือไม่ใช่จุดที่สามารถจะพักได้เลยค่ะเพราะฉะนั้นมีทางเดียวก็คือเดินหน้าต่อไปตลอดทางที่เห็นเนี่ยนะคะจะไม่มีทางไหนที่เป็นทางราบเรียบให้เราได้ใช้รถของเราอย่างสบายใจเลยค่ะซ้ายก็เหวขวาก็ร่องแล้วก็หมุนกันอยู่อย่างนี้แหละค่ะซึ่งตลอดทางเนี่ยเราต้องเปิดไฟสูงตลอดเวลาเลยนะคะเพราะว่าเราไม่สามารถมองเห็นได้เลยค่ะว่าข้างหน้าเราเนี่ยเป็นไปทางไหนต้องขับด้วยความระมัดระวังอย่างสูงสุดเลยค่ะแล้วก็ถ้าใครนะครับตัดสินใจที่จะใช้เส้นทางนี้ในการเดินทางเราก็ไม่แนะนำเลยครับไม่ว่ารถอะไรก็ตามต่อให้เป็นรถ 4 wheel ที่จะเต็มเพราะว่าถ้ามาถึงแล้วกันเกิดมีดินสไลด์ขึ้นมาเนี่ยต้องย้อนกลับทางเดิมนะครับอันตรายมากๆพอเราผ่านมาสักระยะหนึ่งเราจะเห็นเป็นรถที่ขุดทางเพื่อให้รถของการทำเหมืองเนี่ยเข้าไปทำได้ตอนนี้เริ่มใจชื้นขึ้นละจากจุดนี้นะครับเราก็เหนื่อยพอสมควรนะครับเวลานี้น่าจะประมาณทุ่มกว่าแล้วเราก็เหลือระยะทางอีกประมาณ50 โลได้จุดนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งนะครับแคมป์คนงานเขาก็คงงงแหละครับว่าเรามากันได้ยังไง3 คันเพราะว่าคงไม่มีคนอื่นใช้เส้นทางนี้กันแล้วครับเรามาเหมือนบุกเปิดเส้นทางกันเลยแล้วก็จุดนี้นะครับเป็นจุดที่ตกใจนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นสะพานแล้วข้างหน้าส่องไฟไปเนี่ยเห็นว่าเหมือนคล้ายๆจะเป็นดินสไลด์ลงมานะครับแล้วเขาก็เอารถขุดทางเนี่ยเคลียร์ป่าดินออกนะครับให้พอไปได้มีเรื่องที่น่าตื่นเต้นตลอดเวลาพอมาถึงจุดนี้นะครับเราก็เริ่มดีใจแล้วเพราะซ้ายมือนี่คือเขื่อนน้ำงึม3ที่เขากำลังทำอยู่นะครับเราก็อึ้งเหมือนกันเพราะว่าเราอ้อมเขื่อนน้ำงึม2มาจนมาเจอเขื่อนน้ำงึม3ที่เขายังสร้างไม่เสร็จจากจุดนี้เหลือประมาณ40 กิโลก็เริ่มมีแคมป์คนงานแล้วก็ถามคนแถวนั้นว่าไปได้ไหมไซสมบูรณ์เขาก็บอกไปได้ไปเลยขับมาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับตอนนี้ระยะเวลา2 ทุ่มครึ่งเราเจออีกเหตุการณ์ไม่คาดฝันครับเหตุการณ์นี้คือมี22 ล้อทั้งหมด3 คันนะครับจอดขวางกันอยู่จอดขวางกันในที่นี้คือติดกันทั้ง3 คันนะครับงานเข้าซ้ายมือจากกล้องนะครับเป็นคันที่อยู่ติดเหวขวาสุดเนี่ยเป็นสีขาวคันที่อยู่ริมผามันมีร่องเขาก็ติดอยู่เหมือนกันคันกลางนะครับเป็นคันสีแดงเขาก็ติดเพราะอะไรครับเพราะคันกลางเนี่ยสไลด์มาแปะคันที่อยู่ริมผาหมายเขาว่าไงครับหมายเขาว่าจุดนั้นเนี่ยรถเราผ่านไปไม่ได้เพราะผ่านได้เนี่ยมีแค่มอไซค์นะครับทำยังไงดีตอนนั้นเรางานเข้าแล้วเพราะว่าเราไม่มีทางเลือกตอนนั้นคิดแผน 1แล้วแผน 1ก็คือย้อนกลับไปที่แคมป์คนงานขอเขานอนแล้วพรุ่งนี้เดินทางต่อแผน 2ก็คือย้อนกลับทางเดิมตอนนี้เลยซึ่งกลับมาทางเดิมไม่ไหวทรมานครับเราก็เลยตัดสินใจนะครับเอารถผมลากคันกลางดึงไปข้างหน้าเพื่อที่จะให้พ้นทางเราจะได้ไปได้แต่ก่อนจะได้ดึงนะครับก็เจรจาอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเพราะว่าทั้ง2 คันที่อยู่ข้างนอกเนี่ยคันที่อยู่ติดเหวติดผาเป็นรถคนลาวรถคันกลางเป็นรถคันเวียดนามเราไปถึงเนี่ยคันรถเวียดนามพูดภาษาอังกฤษไม่ได้พูดภาษาลาวไม่ได้พูดภาษาไทยไม่ได้สื่อสารด้วยภาษามือนะครับแล้วเขาก็คุยกันว่าเขาจะไม่ลากแล้วเขาจะรอพรุ่งนี้ให้เจ้านายของเขาเนี่ยเอารถมากู้เพราะว่าเขาก็ไม่มีเงินค่าซ่อมรถนะครับน่าสงสารมากเขาก็กลัวรถพังเราก็เจรจาอยู่สักพักนึงครับจนเขายอมพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เอาเชือกที่เป็น snatch strap เป็นสายกระชากนะครับ15 ตันซึ่ง
ดูจากทรงรถแล้วรถเขาน่าจะเกิน แต่ตอนนั้นเราไม่มีทางเลือกเราก็เลยตัดสินใจลากครับเปล่านี่ครับพอ10 ล้อให้สัญญาณปุ๊บผมก็กดคันเร่งมิดเลยล้อก็ฟรีนะครับรอดดีใจมากๆ นี่คือจุดหนึ่งที่พี่เคยบอกเกริ่นไว้เมื่อ EP ที่แล้วค่ะว่าพยายามอย่าเกิดเหตุอะไรที่สปป.ลาวเนื่องจากว่าเราจะหาคนที่เข้ามาช่วยเหลือเราเนี่ยอาจจะหาได้นะคะแต่ว่าไม่รู้ใช้เวลาได้กี่วันกี่ชั่วโมงอย่างเคสเนี้ย3 คันเนี่ยเขาจอดกันตั้งแต่บ่าย4 โมงถ้าเราไม่เข้าไปช่วยเขาลากออกมาเนี่ยก็คงจะมีผู้ประสบเหตุหรือผู้ประสบภัยทั้งหน้าทั้งหลังรอคิวอยู่แน่ๆ ถูกต้องครับ เพราะว่าการเดินทางที่ประเทศลาวนะครับ ถ้าจะข้ามจังหวัดไกลๆเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นข้างหน้าครับ เราไม่มีทางรู้ เหตุการณ์มันเปลี่ยนได้ตลอดเวลา แล้วเราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมครับในการเดินทาง แล้วยิ่งถ้าเป็นรถใหญ่เนี่ย จะสังเกตได้ว่าเชือกนะครับลงไปที่ใต้รถ เพราะอะไรครับ จริงๆ จุดลากของรถบรรทุกเนี่ยนะครับ มันจะมีจุดข้างหน้ารถใกล้ๆป้ายทะเบียน มันจะมีพลาสติกที่เราสามารถแกะแล้วก็ใส่ขันตะขอลากไว้ได้ แต่พี่คนนี้ครับไม่ได้ติดมา เราก็เลยต้องเอาเชือกกระชากของเราเนี่ยเชือก snatch คล้องกับเพาหน้าของเขาแล้วก็ใส่กับโอเมก้าแล้วก็ดึงก็ประมาณนี้เพราะฉะนั้นการเตรียมอุปกรณ์การเตรียมคนขับรถเตรียมเวลาสำคัญที่สุดนะครับในการเดินทางที่ลาวแล้วคนขับรถก็ต้องชำนาญมากๆด้วยไม่ว่าจะเรื่องดิฟล็อกหรือว่าเรื่องสภาพของรถคนขับต้องรู้วิธีซ่อมรู้วิธีกู้แล้วก็มีอุปกรณ์พร้อมในการช่วยเหลือตัวเองนี่คืออุปสรรคครั้งที่3ของวันที่เราเจอมาแล้วเราก็หวังว่าคงไม่มีอุปสรรคต่อจากนี้แล้วหลังจากนี้เราก็จะออกเดินทางกันต่อค่ะไปครับลุยกันต่อเหลืออีกน่าจะประมาณ30 กิโลครับจากจุดนี้พอเราผ่านพ้นจุดนี้เราจะเห็นได้ว่าจะมีรถ22 ล้อทางขวามือเนี่ยนะคะเขาจอดรอการเคลียร์รถออกซึ่งเขาก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากจอดรอเหมือนกันแล้วพอเราลากเขาออกอย่างน้อยพรุ่งนี้เจ้านายของเขาที่มาช่วยเนี่ยมาจากทางข้างหน้าเขาจะได้ผ่านได้เพื่อมากู้ไม่ว่าจะท่าไหนก็ตามเพราะว่าถ้าเขามาจากข้างหน้าแล้วเรายังไม่ได้กู้เนี่ยเขาก็ลำบากอยู่ดีนะครับโอเคค่ะตอนนี้เราเริ่มเห็นแสงสีของเมืองแล้วนะคะด้วยความเข้าใจผิดตอนแรกดีใจนึกว่าเป็นเมืองแต่ไม่ใช่นะคะเป็นเมืองใหญ่มากเมืองหินนะคะเนี่ยเพราะว่าน่าจะเป็นวัตถุดิบท้องถิ่นที่มีอยู่ในบริเวณนี้ตอนนี้นะครับเรามาถึงถนนดำเรียบร้อยดีใจกันมากๆเพราะว่าใกล้จะจบทริปแล้วจากจุดนี้นะครับก็เหลือระยะทางอีกไม่เท่าไหร่ครับเนี่ยจะประมาณ20 กิโลเราก็ทำความเร็วกันได้พอสมควรนะครับในที่สุดนะคะเราก็เดินทางมาถึงที่เมืองอนุวงศ์แขวงไซสมบูรณ์โดยสวัสดิภาพค่ะณเวลา 4:30 น.ตอนนี้ขออนุญาตเข้าไปเช็คอินแล้วก็เตรียมตัวหาอาหารมื้อเย็นรับประทานหน่อยนะคะใน EP ต่อไปนะครับเราก็จะลุยกันต่อนะครับแต่ครั้งนี้เราจะลุยกันต่อจากไซสมบูรณ์ไปที่เวียงจันทร์เส้นหลงซานถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมกันตลอดมานะคะอยู่เป็นกำลังใจให้กันตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ